นชุดเดรสชุดนี้นะจะเป็นชุดเดรสแบบป้ายนะคะปกเทรลเลอร์แขนสูทค่ะแขนยาววิธีการทำแพทเทิร์นก็ตั้งแต่เบสิกแพทเทิร์นเลยนะคะจนเสร็จทุกขั้นตอนเลยค่ะแล้วก็คลิปหน้าเรามาดูวิธีการตัดเย็บชุดนี้นะคะส่วนคลิปนี้ค่ะเรามาดูวิธีการทำแพทเทิร์นชุดเดรสชุดนี้เลยค่ะเริ่มทำแพทเทิร์นเลยค่ะวัดจากริมกระดาษเข้ามา8เซนขีดเส้นเส้นนี้เป็นเส้นกลางหน้าวัดจากริมกระดาษขวามือลงมา10เซนเส้นนี้เป็นเส้นคอวัดจากคอยาวลงมาเท่ากับยาวหน้าของเมย์ได้34เซนขีดเส้นนี้เป็นเส้นเอวกับคอแบ่งครึ่งขีดเส้นนี้เป็นเส้นอกกับคอแบ่งครึ่งเส้นนี้เป็นเส้นบ่าจากเอววัดลงมา10เซน20เซน10เซนเป็นเส้นสะโพกบน20เซนเป็นเส้นสะโพกล่างมาดูเส้นคอค่ะแมวรอบคอหาร6ของไม่ได้6เซนขีดขึ้นไป7เซนแบ่งครึ่งที่ 3.5 ขีดเส้นไหล่ของเมย์13เซนแบ่งครึ่ง 6.5 เซนตรงเส้นอกวัดเข้ามาเท่ากับครึ่งอกห่างของไม่ได้8เซนขีดเส้นเชื่อมไปที่เกล็ดไหล่มาดูเส้นอกค่ะรอบอกมี84เซนไม่บวกหลวม6เซนจากนั้นเรามาหาร4ค่ะชิ้นหน้าไม่บวก1ชิ้นหลังไม่ลบ1นะเส้นอกวัดออกไปเท่ากับหน้าบวก1ค่ะของเมย์ 23.5 เซนเรามาดูเกล็ดไหล่ค่ะรอบอก84เซนไม่หาร2ได้42เอา42มาหาร10ค่ะได้ 4.2 ทำเกล็ดกว้าง 4.2 ขีดเส้นเกล็ดปิดเกล็ดไหล่ค่ะวางไม้บรรทัดระนาบกับเส้นไหล่เดิมขีดยาวออกมาให้ได้13เซนค่ะบ่าหน้าเมตรติ๊กที่16เซนมาดูสะโพกล่างรอบสะโพกบวกหลวม6เซนหาร4หน้าหลังไม่ทำเท่ากันวัดจากกลางหน้าออกไป24เซนขีดเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหน้าเมย์ขอขีดเส้นตรงนะคะไปเส้นกลางหลังค่ะจากเส้นกลางหลังวัดมานะคะ24เซนเท่ากับสะโพกล่างเส้นอกนะคะ 21.5 เซนค่ะขีดเส้นตะเข็บข้างของชิ้นหลัง ม
จากเอวเมย์วัดยาวขึ้นไป39เซนค่ะเท่ากับยาวหลังคอหลังเมย์ก็วัดมา6เซนเท่ากับคอหน้าตั้งฉากขึ้นไป2เซนค่ะตรงเส้นนี้เมย์แบ่งครึ่งค่ะเพื่อนๆขีดไหล่ชิ้นหลังกับไหล่ชิ้นหน้าเท่ากันนะคะของเมย์13เซนแบ่งครึ่งค่ะบ่าหลังเมย์วัดมาที่17เซนเมย์ขอหมุนกระดาษมาดูตรงเส้นเอวค่ะเราจะทำเกล็ดเอวเมย์วัดเข้ามา8เซนคือครึ่งอกห่างทำเกล็ดกว้าง2เซนวัดแต่ตะเข็บข้างเข้ามา 2.5 เซนค่ะทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังวัดจากกลางหลังเข้ามา8เซนทำเกล็ดกว้างที่2เซนเหมือนกันจากนั้นเราก็จะวัดเช็คนะคะว่ารอบเอวเราเหลือเท่าไหร่ของเมย์ว่าหลวมเป็นนิดนึงค่ะเมย์ก็จะเก็บเข้าอีก1เซนนะคะตรงนี้ก็จะเป็น3เซนค่ะเกล็ดของชิ้นหน้านะความยาวเกล็ดชิ้นหน้าค่ะเมย์ทำต่ำจากสะโพกบนนะลงมา2เซนโค้งอกค่ะมาดูเกล็ดชิ้นหลังค่ะเมย์ขีดเกล็ดนะคะยาวลงมาจากสะโพกบน4เซนโค้งตะเข็บข้างตรงนี้เมย์ขีดตั้งฉากนะคะตั้งฉากกับตะเข็บข้างโค้งวงแขนเมย์ขีดเกล็ดของชิ้นหลังค่ะความยาวของเกล็ดถึงเส้นอกวัดเช็ครอบวงแขนค่ะของเมย์ได้44เซนเมย์โอเคนะคะเมย์จะมาทำกระโปรงเมย์เอากระดาษมาต่อค่ะแปะสกอตเทปไว้เมย์ขีดเส้นกลางหน้ายาวลงมาความยาวกระโปรงเมย์วัดจากเอวยาวลงมา45เซนตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะใครอยากได้ยาวกว่านี้ก็วัดลงมายาวกว่านี้ได้เลยขีดเส้นความยาวกระโปรงเมย์ขอตัดกระดาษที่ความยาวกระโปรงนะคะตรงด้านหลังมันแหว่งไปนิดนึงเอากระดาษมาเสริมค่ะขีดเส้นกลางหลังยาวลงมาแต่งชายกระโปรงตัดกลางหลังไปเลยค่ะเมย์จะขอขีดกระโปรงบานมานิดนึงนะไม่มากค่ะตอนนี้กระโปรงมันทับกันอยู่เมย์ขอตัดชิ้นด้านหน้าออกให้ชิ้นด้านหน้าสมบูรณ์ชิ้นด้านหลังของเรามันแหว่งนิดนึงเอากระดาษมาเสริมค่ะแปะสกอตเทปไว้แล้วก็ลอกเส้นด้านล่างออกมาค่ะตัดแพทเทิร์นตอนนี้กระโปรงเราก็สมบูรณ์แล้วนะ
ตัดตะเข็บข้างไปเลยเมย์ตัดตะเข็บข้างเรียบร้อยนะคะแล้วก็เมย์ขอตัดแยกที่เส้นเอวค่ะทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาดูกระโปรงของชิ้นหน้าค่ะเมย์ขีดเส้นตรงยาวลงไปนะคะจากปลายเกล็ดปิดเกล็ดกระโปรงชิ้นหน้าอันนี้เราแปะสกอตเทปไว้เลยค่ะจากนั้นมันก็จะตัดแยกบานนะไม่รู้สึกตรงนี้มันบานเยอะไปนิดนึงไม่ขอตัดจนถึงเอวค่ะตัดชนเลยค่ะไม่ต้องตัดขาดไม่ขอปิดความบานนิดนึงตรงนี้นะแปะสกอตเทปแล้วก็ไม่ขอมาแยกบานอีกส่วนหนึ่งค่ะเมย์ไม่อยากให้แบบมันบานกระจุกอยู่ตำแหน่งเดียวนะเพื่อนแล้วก็แยกอันนี้ค่ะความบานก็ประมาณ4 เซนนะคะแยกออกไปอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะแปะสกอตเทปไว้แต่งชายกระโปรงให้เรียบร้อยชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้วมาดูชิ้นหลังทำเหมือนกันเลยค่ะขีดจากปลายเกล็ดยาวถึงชายกระโปรงปิดเกล็ดแปะสกอตเทปให้เรียบร้อยเมย์ก็จะแยก2 ส่วนค่ะเราตัดแยกแพทเทิร์นแบบนี้แล้วก็กระดาษไปเสริมนะคะเพื่อนๆแปะสกอตเทปเรียบร้อยค่ะกระโปรงชิ้นหลังเราเอากระโปรงชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะเพื่อนๆมาต่อกันที่ตะเข็บข้างเรามาดูปลายกระโปรงค่ะตรงเนี้ยถ้ามันเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็แต่งให้มันเรียบร้อยแต่งให้มันมุนๆนะคะมาดูตัวเสื้อค่ะตัวเสื้อเมย์ตัดไหล่ของชิ้นหลังไปแล้วนะชิ้นหน้าไม่ขอตัดตรงนี้ค่ะเราจะได้ปิดเกล็ดไหล่ได้ง่ายๆเอาไหล่มาต่อกันตรงข้างคอมีวัดออกมา2 เซนค่ะเมขีดมาหาตรงเส้นเอวตรงนี้นะตรงริมกระดาษเลยนะเพื่อนๆแล้วก็วัดขึ้นไป2 เซนค่ะขีดเส้นนี้เป็นเส้นแนวพับปกคอหลังวัดลงไป1 เซนโค้งคอหลังวัดนะคะว่าคอหลังเราได้กี่เซนของเมย์ได้ 8.5 เซนเขียนไว้ก่อนเราจะขีดเส้นนี้ค่ะให้ได้ 8.5 เซนเหมือนกันติ๊กไว้นะ 8.5 เซน2 เส้นนี้ต้องเท่ากันมาเรามาวาดรูปปกค่ะตรงนี้ใครอยากได้ปกเล็กปกใหญ่ปกสูงปกยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆวาดได้เลยนะเมย์กะด้วยสายตาค่ะเมย์ก็เอาประมาณนี้พ
พอเราได้รูปปกเรียบร้อยเพื่อนๆเราจะพับตรงเส้นแนวพับปกนะกลิ้งปกออกมาคลี่กระดาษออกเราจะมีรอยกลิ้งอยู่นะเพื่อนๆขีดรอยกลิ้งออกมาค่ะแต่งเส้นให้สวยงามตรงนี้เราขีดยาวมาแบบนี้นะตรงนี้ค่ะเราขีดตั้งฉากขึ้นมา7 เซนวาดรูปปกมาค่ะเราจะมาตัดปกนะคะเพื่อนๆตัดถึงแค่ตรงนี้นะตัดคอหลังค่ะมาชนกับที่ไหล่แบบนี้เอากระดาษมาเสริมเราจะ copy ปกบนค่ะมันมีรอยอยู่ข้างล่างนะเพื่อนๆขีดตามรอยมาเลยตัดปกออกมาค่ะเราได้แบบนี้นะคะพักไว้ก่อนค่ะมาดูตัวเสื้อเราตัดแยกที่ไหล่ตัดวงแขนตัดแยกที่เกล็ดชิ้นหน้าเราตัดแยกที่เกล็ดค่ะตัดวงแขนเมก๊อปปกอีกชิ้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อทำเป็นปกเต็มชิ้นค่ะแล้วก็มาแปะสกอตเทปเราได้ปกเรียบร้อยมาดูแขนเมย์ขอขีดเส้นตรงนี้ขึ้นมาก่อน1 เส้นจากนั้นเมย์ก็ขีดตั้งฉากลงมาเป็นเส้นกลางแขนตรงเส้นกลางแขนตรงนี้นะเมย์วัดยาวลงมาเป็นความยาวแขนเสื้อเมย์ทำที่64 เซนค่ะตรงปลายแขนเสื้อเมย์ขีดตั้งฉากเมย์วัดจากเส้นกลางแขนออกมา 8.5 เซนเมย์วัดจากจุดตัดนะคะลงมา14 เซนเป็นหัวแขนสูงขีดเส้น14 เซนเป็นเส้นฐานแขนรอบวงแขนแพทเทิร์นนะคะ44 เซนเมย์หาร2ได้22เมย์ขีดเส้นนี้ค่ะ22 เซนแบ่งเส้นนี้เป็น3 ส่วนจุดนี้เมย์วัดขึ้นมา2 เซนส่วนนี้เมย์แบ่งครึ่งค่ะแล้วก็วัดต่ำลงไป 0.5 เซนเมย์ขอหมุนกระดาษนะโค้งหัวแขนขีดเส้นใต้ท้องแขนค่ะเมย์หาเส้น2นะเพื่อนๆเมย์วัดลงมา33 เซน
พับเส้นกลางแขนค่ะเมกลิ้งเส้นนะคะคลี่กระดาษออกลอกเส้นแต่งเส้นให้เรียบร้อยโค้งหัวแขนให้เรียบร้อยค่ะมาดูหัวแขนฝั่งด้านหน้านะมีวัดเข้ามา1เซนโค้งหัวแขนใหม่เส้นนี้เมย์ไม่ใช้แล้วค่ะลบออกได้เลยตรงเส้นฐานแขนนะเพื่อนๆเมย์แบ่งเป็น4ส่วนนะคะเท่าๆกันอันนี้เมย์ก็วัดออกมาที่ 8.5 นะคะคือวัดออกมาเท่ากับ1ส่วนนะวัดจากเส้นกลางแขนค่ะวัดออกมา 8.75 จากนั้นเราก็จะขีดเส้นนี้เมย์จะเรียกว่าเส้นกลางแขนหน้าค่ะเส้นนี้เมย์เรียกว่าเส้นกลางแขนหลังนะตรงนี้เราได้ 87.5 เมย์เอามาหาร 3 เมย์ได้ 2.91 เมย์เอามาบวก 1.5 ได้ 4.41 นะเราจะเอาเส้นกลางแขนกับเส้นกลางแขนหน้าเป็นหลักอันนี้เมย์จะวัดออกมาค่ะเพื่อนๆที่ 4.41 จุดนี้วัดออกมา 4.41 ติ๊กไว้ค่ะติ๊กไว้ชัดๆนะตรงเส้นศอกค่ะเมย์วัดออกมา 2.91 มาดูปลายแขนค่ะเมย์วัดตรงนี้ออกไป 4.41 นะคะวัดออกมาทางนี้ 4.41 แล้วก็จากเส้นนี้ค่ะวัดมา 4.41 จากจุดนี้เมย์วัดลงมา1เซนจากจุดนี้นะเพื่อนๆเมย์วัดออกมา1เซนค่ะเราจะมาโค้งเส้นนะคะเส้นที่เมย์ดรอปลงไป1เซนนะขีดเชื่อมมาแบบนี้ค่ะอีกเส้นหนึ่งค่ะแล้วก็ขีดเส้นนี้ค่ะตรงนี้เพื่อนๆไม่งงเนาะตรงนี้นะจุดที่ไม่วัดลงไป1เซนเนี่ยเดี๋ยวจะขีดผ่านจุดนี้แล้วก็เชื่อมไปหาเส้นนู้นค่ะขีดมาเส้นกลางแขนนะเพื่อนๆที่เราขีดไว้เมย์พับค่ะเมย์กลิ้งเส้นนี้คลี่กระดาษออกค่ะมันจะมีรอยกลิ้งนะเราขีดเส้นรอยกลิ้งออกมาตรงนี้ดูว่ามันสูงขึ้นมากี่เซนนะเพื่อนๆขีดให้สูงเท่ากันค่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปเย็บต่อกันเราจะก๊อปชิ้นนี้ออกมานะคะอย่าลืมก๊อปเส้นกลางแขนด้วยนะเส้
ส้นศอกด้วยนะคะแต่งเส้นให้ชัดเจนค่ะเราได้แบบนี้แล้วนะมาดูปลายแขนเสื้อค่ะเพื่อนๆเมย์วัดลงมา1 นิ้วตัดที่เส้น1 นิ้วค่ะพับตรงเส้นปลายแขนแล้วก็ตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะมาดูอีกชิ้นหนึ่งตรงปลายแขนเสื้อนะเพื่อนๆวัดออกมา1 นิ้วพับที่เส้นปลายแขนค่ะจากนั้นก็ตัดแพทเทิร์นชิ้นนี้ออกมาเลยแพทเทิร์นของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลายชิ้นหน่อยนะเพื่อนๆแพทเทิร์นชุดเดรสชุดนี้ของเมย์ก็เสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำตามแล้วงงสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้เลยค่ะใครที่ตัดชุดตามเมย์นะแล้วก็อยากส่งผลงานให้เมย์ชมนะคะสามารถส่งมาที่เพจเมย์เวิร์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมค่ะมีไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ